พื้นที่ในตำบลดงลิงส่วนใหญ่เหมาะแก่การเพาะปลูกซึ่งเพาะปลูกได้ทั้งนาปังและนาปีทำให้ประชากรในพื้นที่ทำอาชีพเกษตรกรเป็นส่วนใหญ่ซึ่งผลผลิตที่ขึ้นชื่อในตำบลได้แก่ข้าวแต่ถ้าว่าปัญหาชลประทานทำให้ไม่สามารถทำนาในช่วงเดือนธันวาถึงเดือนมีนาคมได้ทำให้เกิดผลกระทบหน้าดินแตกระแหงจากการขาดน้ำไม่สามารถทำนาปังได้รวมถึงประชากรในพื้นที่ขาดรายได้จากการไม่ได้ทำนาปังคณะนักวิจัยและผู้จ้างงานโครงการ U2T จึงเสนอให้มีการปลูกถั่วลิสงทดแทนการปลูกข้าวนาปังเนื่องจากการดูแลใช้ปริมาณน้ำน้อยกว่าการปลูกข้าวนาปังโดยไม่ต้องง้อระบบชลประทานอีกต่อไปอีกทั้งยังช่วยการดูแลหน้าดินที่เสื่อมจากการทำนาหลายรอบอีกด้วยโดยถั่วลิสงที่ได้จากเกษตรกรผู้ปลูกถั่วเราจะนำมาแปรรูปให้กับกลุ่มวิสาหกิจในชุมชนโดยเราได้นำทักษะและองค์ความรู้ทางวิชาการมาใช้ในกระบวนการการแปรรูปได้แก่ขนมถั่วทอดแผ่นขนมถั่วทอดสมุนไพรขนมถั่วเคลือบหรือถั่วกรอบแก้วขนมถั่วลิสงผสมธัญพืชแท่งอบกรอบจากนั้นทำการวางกลยุทธ์ทางการตลาดผ่านระบบออนไลน์ซิสเต็มผ่านหน้าเพจ Facebook ดงลิงพาเพลิน Lazada และ Shopeeเกิดการปลูกพืชหมุนเวียนทดแทนการทำข้าวนาปังเพื่อรักษาหน้าดินโดยที่เราไม่ต้องใช้สารเคมีในการรักษาดินอีกต่อไปเกิดการกระจายรายได้สู่ชุมชนเพื่อให้เกษตรกรมีรายได้โดยที่ไม่ต้องเป็นหนี้อีกต่อไปเมื่อนึกถึงขนมขบเคี้ยวถั่วดินถั่วดีพีนัทมังกี้โปรตีนดีๆจากถั่วของชุมชน